วันนี้เริ่มต้นที่ภาพเหตุการณ์นาทีชีวิตครับเป็นคลิปนาทีระทึกของการช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุจมน้ำนะครับที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดสระบุรีน้ำตกริมทานอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีไปดูภาพเหตุการณ์ชีวิตกันครับเจอแล้วหงายหน้าเพื่อนดิพี่บอกพอพี่บอกพอนี่ฮะเป็นภาพนาทีที่กำลังช่วยเหลือคุณผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตกลงไปนะฮะในน้ำตกริมทานอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเสียงของญาติของเขาผู้หญิงเสื้อดำนี่นะฮะก็ร้องไห้ตลอดเวลาบอกว่าให้คนไปช่วยคือนาทีแรกเนี่ยที่จมลงไปเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นวัยรุ่นกระโดดน้ำลงไปในน้ำตกนะครับแล้วก็จมหายไปเลยแฟนของน้องผู้ชายคนนี้ก็ตะโกนให้คนช่วยเหลือหลายคนก็โดดลงไปช่วยแต่ดูเหมือนว่าร่างของน้องเนี่ยจมลงไปอยู่ใต้น้ำก็พยายามจะช่วยลากกันขึ้นมาสุดท้ายพอดึงขึ้นมาได้บนบกนะฮะก็มีการทำการปั๊มหัวใจนะฮะแล้วก็ส่งโรงพยาบาลสระบุรีล่าสุดมีรายงานว่าผู้ชายคนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิตแล้วนะฮะนี่ฮะจังหวะที่เขาจมอยู่ในน้ำหลายคนลงไปช่วยเหลือแต่ว่าอย่างที่บอกฮะเป็นน้ำตกแล้วน้ำก็ค่อนข้างแรงอยู่ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นต่อหน้าญาติๆเลยนะคะญาติเข้าใจว่าน้องคนนี้คือแฟนสาวค่ะก็พยายามตะโกนร้องให้คนช่วยให้คนดำลงไปดูเพราะว่าร่างของแฟนเธอเนี่ยน่าจะจมลงไปอยู่ใต้น้ำแล้วน้ำตกค่อนข้างไหลแรงเลยนะคะพี่ขานี่คือน้ำตกริมทานอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับเสียชีวิตนะฮะค่ะแสดงความเสียใจด้วยนะคะอีกเหตุการณ์หนึ่งครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับเมื่อเย็นวานนี้เด็ก2คนคนหนึ่ง11 ขวบคนหนึ่ง7 ขวบเด็ก2คนจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะน้องคนที่11 ขวบคือเด็กชายรัตวันเพลินจิตส่วนคน7 ขวบเด็กชายสุรศักดิ์นพพิบูล2 คนเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านปานอยไถขอไข่ปานอยทางไหนตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เสียชีวิตอยู่ในคลองนี่นะฮะชาวบ้านนี่นะครับบอกว่าเด็กชายทั้ง2 คนขี่รถจักรยานยนต์มาหาปลาซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเขามีการขุดลอกอยู่นะฮะเป็นห้วยบ้านตะโนนช่วงเช้าเห็นเด็ก2 คนมาช่วยกันจับปลาแต่ว่าก็ไม่มีใครสนใจนะครับว่าจับกันได้มากน้อยแค่ไหนพอได้ปลาก็ต่างคนต่างกลับไปแต่ว่าตัวยายของเด็กเนี่ย
ก็ไปตามหาหลาน ค่ะ เห็นหลานหายจากบ้านไปก็ไปตามหาหลานว่าเห็นหลานตัวเองไหมก็ไม่มีใครรู้กระทั่งบ่ายๆเมื่อวานนี้มีเด็กวัยรุ่นไปพบจักรยานของเด็กทั้ง2 คนอยู่ริมหนองตาโนนนะฮะก็เลยลงไปงมค้นหาสุดท้ายเจอน้อง2 คนเสียชีวิตอยู่ก้นบ่อที่น่าสงสารก็คือว่าสภาพเนี่ย2 คนเนี่ยกอดคอกันอยู่ อืม จมเสียชีวิตก็เลยรีบแจ้งตำรวจก็มานะฮะแล้วก็คุณยายเนี่ยซึ่งตามหาหลานแต่เช้าถึงขั้นเป็นลมล้มพับเลยนะฮะส่วนตัวของพ่อเด็กนายประภัยเนี่ยเป็นพ่อของเด็กชายสุรศักดิ์ขับรถมาถึงที่เกิดเหตุก็ร้องห่มร้องไห้ ค่ะ ตำรวจคาดว่าเด็ก2 คนน่าจะจับปลามาได้แล้วก็พยายามจะเอาปลาเนี่ยไปล้างน้ำแต่ว่ามีคนใดคนหนึ่งเนี่ยพลัดตกลงไปในหนองน้ำเพื่อนอีกคนก็จะเข้าไปช่วยโดดลงไปช่วย แต่ว่าโดนกอดคอรัดกันจนจมน้ำเสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่นะฮะ เขามาทำอะไรครับ เป็นเหตุสลดเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย แต่ว่ามีกันทุกปีเลยนะ ที่เป็นเด็ก ใช่ฮะ จมน้ำนะคะพี่เอ แล้ ก วก็ ค่ะ ยิ่งหน้าแล้งแบบนี้หน้าร้อนเด็ ช่วง ก ปิ ๆ ด กับ เทอม น้ำ ด้วย เออ แล้วก็เหตุการณ์แรกด้วยนะครับน้ำตกนะฮะ ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังถ้าว่าว่ายน้ำไม่แข็งจริง ๆ ก็พยายามอย่าลงเลย ฝาก นะ ผู้ ฮะ ปกครองด้วยนะคะ อ่า ดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ ดูข่าวแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะ ครับหรือว่ากดติดตามนะครับช่องมติชนทีวีนะครับทางปุ่มสีแดงด้านล่างนี่แหละครับ แล้วพบกันใน ข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตครับ